สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องประเด็นสำคัญของประเทศเราค่ะอีเวนต์ใหญ่ระดับชาติที่นานาชาติจับตามองเราอยู่ประเทศไทยกับการเลือกตั้ง2566ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะนัดไม่ได้เชียร์พรรคหรือว่าผู้สมัครคนไหนเป็นพิเศษตรงข้ามเลยต่างหากการเลือกตั้งมันสำคัญมากเพราะว่ามันมีผลในการกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศค่ะเพราะอีเวนต์ครั้งนี้มันสำคัญมากจริงๆเราถึงต้องมาดูกันว่าการเมืองมันเชื่อมโยงกับคุณค่าส่วนตัวของเรายังไงบ้างอยู่ดีๆวันนี้คุยกันเรื่องนี้ค่ะคุณเคยลองสังเกตไหมคะว่าคุณค่าที่เราให้ความสำคัญหรือความเชื่อที่เรามีอยู่มันส่งผลต่อมุมมองทางการเมืองยังไงหรือว่าทัศนคติที่เรามีต่อการเมืองหรือต่อนักการเมืองก็ดีมันเป็นภาพสะท้อนคุณค่าชนิดไหนกันในตัวเราแค่คิดก็รู้สึกสนุกแล้วค่ะแล้วมันก็เป็นเรื่องสำคัญมากด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ฤดูเลือกตั้งใกล้เข้ามาคุณอาจสงสัยว่าทำไมฉันต้องมาเสียเวลาถามตัวเองด้วยว่าคุณค่าอะไรที่ฉันเห็นว่ามันสำคัญคำตอบก็คือพอเราเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งเราจะถูกข้อมูลแล้วก็ความคิดเห็นจำนวนมากมายมหาศาลถาโถมเข้าใส่ค่ะนักวิชาการคนนั้นพูดว่าแบบนี้นักรัฐศาสตร์คนนี้พูดว่าอย่างนั้นสื่อช่องนี้พูดแบบนี้ดาราคนนี้พูดแบบนั้นข้อมูลที่เพื่อนๆญาติคนข้างบ้านแชร์ข้อมูลส่งต่อกันมาวุ่นวายไปหมดทั้งข่าวจริงข่าวปลอมเรื่องซุบซิบนินทาเจอแบบนี้เข้าไปมากๆก็มึนนะคะการเมืองเป็นเรื่องอารมณ์ค่ะก็ไม่แปลกที่ใครที่ติดตามวงการนี้ใกล้ชิดจะหัวหมุนอารมณ์ขึ้นได้ง่ายแต่ถ้าเราขยับตัวออกห่างจากวงนี้มาสัก1 ก้าวแล้วลองคิดดูดีๆซิว่าตัวฉันให้ความสำคัญกับคุณค่าอะไรไม่แน่ว่าวิธีมองภาพการเมืองของประเทศเราอาจเปลี่ยนไปก็ได้ค่ะคุณค่าที่นัดพูดอยู่เนี่ยมันคืออะไรหรอคุณค่าที่เราให้ความสำคัญหรือ personal value คือคุณค่าที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยนะมันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเราเผลอทำอะไรขัดกับคุณค่านี้เข้าไปเราจะรู้สึกไม่ดีมากๆเลยดังนั้นคุณค่าเหล่านี้จึงทำหน้าที่เป็นหลักการที่อยู่เบื้องหลังความคิดความเชื่อการกระทำและการตัดสินใจของเรามาดูตัวอย่างกันค่ะสมมุติว่าคุณ A มีคุณค่าที่สำคัญคือซื่อสัตย์มีเมตตาต้องมีความยุติธรรมส่วนคุณค่าของคุณ B คือนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ความเป็นเลิศเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างไหมคะคุณค่าที่เราแต่ละคนมองว่าสำคัญมันไม่เหมือนกันค่ะและมันก็ไม่ได้แปลว่ามีคุณค่าไหนดีกว่าหรือไม่ดีกว่าคุณค่าไหนแต่ว่าแค่คุณค่าที่แต่ละคนมองว่าสำคัญมันแตกต่างกันค่ะ และเจ้าคุณค่านี้แหละค่ะที่มีอิทธิพลอย่างใหญ่หลวงต่อทัศนคติทางการเมืองของเรา เช่น ถ้าคุณค่าหลักของคุณคือซื่อสัตย์แน่นอนว่าคุณย่อมชอบผู้สมัครที่ดูแล้วการทำงานของเขาโปร่งใสตรวจสอบได้พูดอะไรก็ว่ากันไปตามจริงมีหลักฐานเอกสารยืนยันถ้าคุณค่าหลักของคุณคือมีเมตตาคุณก็จะชอบนโยบายในกลุ่มสวัสดิการลดช่องว่างทางสังคมเพิ่มความเท่าเทียมด้วยวิธีมองแบบนี้มันมองกลับด้านก็ได้เหมือนกันนะคะให้การเมืองเป็นภาพสะท้อนว่าคุณค่าอะไรที่เราให้ความสำคัญนักการเมืองคนไหนที่เราชอบคนไหนที่เราไม่ชอบพวกเขาสะท้อนคุณค่าอะไรออกมามันเป็นคุณค่าที่เหมือนหรือว่าแตกต่างจากคุณค่าที่เรามองว่าสำคัญลองเปิดดูนโยบายของแต่ละพรรคได้เลยค่ะสิ่งที่พวกเขาสัญญาว่าจะทำเนี่ยมันสะท้อนคุณค่าอะไรออกมาเนื่องจากโลกนี้มีคุณค่าเยอะมากเลยนะคะสิ่งที่เรามองว่าเป็นคุณค่าหลักย่อมแตกต่างกันนัดลองไล่เรียงตัวอย่างคุณค่ามาให้อ้างอิงจาก VIA Institute on Character เพื่อเป็นแนวทางให้คุณลองสำรวจตัวเองดูค่ะว่าหลังจากทำความรู้จักคุณค่าดังต่อไปนี้แล้วเนี่ยคุณค่าตัวไหนที่สำคัญมากๆสูงกว่าคุณค่าตัวอื่นแบบโดดเด่นขึ้นมาเลยสำหรับคุณฟังแล้วลองเลือกมาสัก 3-5 คุณค่าก็ได้ค่ะพร้อมนะคะไป Creativity ความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรม Curiosity ช่างสังเกตช่างสงสัยถามคำถามและแสวงหาคำตอบโดยไม่ไปรบกวนการทำงานของตนเองหรือผู้อื่น Judgment
เวลาตัดสินใจประเมินทุกองค์ประกอบอย่างเป็นกลางแม้ว่าสิ่งนั้นจะขัดกับความเชื่อหรือผลประโยชน์ของตนเอง Love of learning สนุกกับการเรียนรู้ชอบที่ได้พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง Perspective วิสัยทัศน์มองการไกลใส่ใจความยั่งยืน Bravery ถึงจะกลัวและไม่แน่ใจแต่ก็กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อถึงจะค้านกับเสียงคนส่วนใหญ่หรือว่าจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามที Honesty ตรงไปตรงมาทั้งต่อตนเองและผู้อื่นรักษาคำพูดพูดแล้วทำจริงโปร่งใสรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง Perseverance ยืนหยัดเดินหน้าทำต่อแม้ในวันที่เจออุปสรรคความผิดหวังหรือความยากลำบาก Zest กระตือรือร้น Active มีแรงมีพลังที่จะทำงาน Kindness เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน Love มีเมตตากรุณามีความรักความอบอุ่นเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ Social Intelligence รู้จักเข้าสังคมเข้าใจความคิดความรู้สึกของผู้อื่น Fairness ปฏิบัติและให้โอกาสคนอื่นหรือกลุ่มคนที่แตกต่างจากตัวเองอย่างให้เกียรติยุติธรรมเท่าเทียมเสมอภาค Leadership ภาวะผู้นำกล้าที่จะนำกล้าที่จะตั้งเป้าหมายสำคัญแล้วประสานความสัมพันธ์ของทีมงานเพื่อเดินหน้าทำงานจนสำเร็จ Teamwork รับผิดชอบงานในส่วนของตนเองและช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมรู้จักทำงานร่วมกันเพื่อทำให้เป้าหมายสำเร็จ Forgiveness ปล่อยวางความโกรธเกลียดชิงชังแล้วเดินหน้าทำงานต่ออย่างเข้าใจเขาเข้าใจเรา Humility รู้ลิมิตของตัวเองว่าตัวเองทำอะไรได้แค่ไหนและพร้อมเปิดตาเปิดใจที่จะเรียนรู้จากคนอื่น Prudence ตัดสินใจรอบคอบมีเหตุผลมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจและเข้าใจผลที่ตามมาของการตัดสินใจนั้น Self regulation จัดการตัวเองได้ดีควบคุมอารมณ์และการกระทำของตนได้ดี Appreciation of beauty and excellence รับรู้และสัมผัสได้ถึงความงามรอบตัวชื่นชมความสามารถของคนอื่น Gratitude รู้สึกขอบคุณสิ่งที่ตนมีอยู่และแสดงออกให้ผู้อื่นรับรู้ว่าตัวเองขอบคุณมากๆ Hope มองโลกตามความเป็นจริงเชื่อในสิ่งที่ตนทำอยู่ว่าจะนำพาอนาคตดีๆมาให้ Humor มองโลกอย่างขี้เล่นสนุกสนานเจอเรื่องเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้เสมอแม้อยู่ในเวลาเครียด Spirituality เข้าใจเหตุผลในการดำรงอยู่ของตนเองและทำหน้าที่นั้นอยู่ทุกวันเป็นยังไงบ้างคะคุณค่าไหนที่สำคัญมากๆสูงกว่าคุณค่าอื่นแบบโดดเด่นขึ้นมาเลยสำหรับคุณลองเลือกมาสัก 3-5 คุณค่าค่ะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราให้ความสำคัญกับคุณค่าอะไรเราก็จะมองเห็นแล้วว่าความคิดคำพูดและการกระทำณตอนนี้และที่ผ่านมาของเรามันสอดคล้องกับคุณค่าที่เรานับถือไหมคุณคงพอจะเริ่มมองออกแล้วใช่ไหมคะว่าผู้สมัครคนไหนนโยบายพรรคไหนใกล้เคียงกับคุณค่าที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดคำสัญญาที่พวกเขาบอกว่าจะทำจุดไหนมันตรงกับสิ่งที่เรามองว่าสำคัญอย่างที่เรียนไปนะคะคุณค่าที่เราแต่ละคนมองย่อมแตกต่างกันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าเราต้องนับถือคุณค่านั้นสิคุณค่านี้สิไม่ได้มีคุณค่าของใครดีกว่าของใครค่ะดังนั้นให้เกียรติคุณค่าของเราเองและให้เกียรติคุณค่าของคนอื่นด้วยนะคะมีคุณค่าที่หลากหลายน่ะดีซะอีกค่ะก็ในทางธรรมชาติน่ะความหลากหลายคือเครื่องบ่งชี้ว่าที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์นี่นาครั้งหน้าเวลาพูดคุยหรือรับฟังข่าวสารทางการเมืองต้องเปิดใจให้กว้างค่ะเพราะยังไงเราก็จะได้ฟังมุมมองที่แตกต่างกันอยู่แล้วก็พวกเรามีรากฐานเป็นคุณค่าที่แตกต่างกันนี่คะถ้าวันหลังรู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องวุ่นวายเกินไปย้อนกลับมาสำรวจคุณค่าของเราเองว่าคุณมองว่าอะไรสำคัญคุณค่าข้างในตัวคุณเป็นผู้ช่วยชั้นเลิศให้คุณกวาดตามองทัศนียภาพทางการเมืองได้แบบมุมกว้างมุมสูงได้แบบ bird's eye view เลยล่ะค่ะการที่เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเราก็จะเข้าใจวิธีคิดวิธีตัดสินใจของตัวเองได้ดีขึ้นไม่ใช่ตัดสินทุกอย่างไปตามอารมณ์แล้วก็มานั่งปวดหัวว่าทำไมฉันถึงตัดสินใจไปแบบนั้นล่ะเนี่ยพอเราชัดเจนกับตัวเองทัศนคติทางการเมืองของเราก็จะชัดตามไปด้วยค่ะแล้วมันจะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลเพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญหวังว่าเนื้อหารายการวันนี้จะพอเป็นประโยชน์บ้างนะคะแล้วคุณล่ะคะคุณค่าที่สำคัญสำหรับคุณคืออะไรเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะจะรออ่านอยู่ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ค่ะ ออกไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ